โดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเขตมอนเตเรของรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐต้องสั่งอพยพประชาชนอีกนับพันคนไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยหลังจากที่เขื่อนกั้นน้ำที่แม่น้ำปาเจโร่พังทลายลงมาบางส่วนแล้วก็มีฝนตกหนักระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากพายุแม่น้ำในชั้นบรรยากาศในรัฐแคลิฟอร์เนียที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยในพื้นที่เขตมอนเตเรต้องอยู่ภายใต้คำเตือนภัยน้ำท่วมซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งซ่อมแซมจุดที่เสียหายที่เขื่อนหลังจากพื้นที่เมืองปาเจโร่ระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆบ้านเรือนหลายหลังรถยนต์อีกหลายคันถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างและยังมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2 คน